มารับชมเรื่องที่ 5 จาก8ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าจากบทชัยมงคลคาถาหรือบทสวดพาหุงกันต่อเลยดีกว่าค่ะกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายะพุทธวจนังชานกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคลานิสมเด็จพระจอมมุนีทรงชนะคำกล่าวใส่ร้ายท่ามกลางชุมชนของนางจินจามานวิกาผู้ผูกท่อนไม้ซ่อนไว้ที่ท้องแจ้งทำเป็นหญิงมีครรภ์ด้วยความจริงด้วยความสงบเยือกเย็นด้วยวิธีสมาธิอันงามและด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านเรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปีที่ 7 นับแต่ประกาศพุทธศาสนาเวลานั้นพุทธศาสนาได้แผ่ขยายออกไปมากมีมหาชนเลื่อมใสศรัทธาทั้งนับถือและออกบวชเป็นจำนวนมากแม้แต่พระเจ้าประเสนที่โกศลกษัตริย์ปกครองเมืองสาวัตถีก็ยังหันมานับถือพุทธศาสนาเช่นกันทำให้พวกเดียรถีที่เป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาจากที่เคยมีผู้คนศรัทธามากมายลาภสักการะก็เสื่อมลงเพราะผู้คนเปลี่ยนมานับถือศรัทธาในพระพุทธศาสนาแทนพวกเดียรถีพากันริษยาในพระพุทธเจ้าและพูดกันว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้พวกเราต้องย่ำแย่แน่ๆจึงสมคบคิดกันหาทางกำจัดพระพุทธองค์ในที่สุดก็เกิดคิดกันขึ้นมาได้ว่ามีนางปริภาชิกานางหนึ่งชื่อว่านางจินจามานวิกาเป็นหญิงรูปงามที่ยังศรัทธาพวกเราอยู่เห็นทีเราจะใช้นางนี่แหละเป็นเครื่องมือทำลายพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาได้แน่ในวันหนึ่งเมื่อนางจินจามานวิกามาถึงอารามของพวกเดียรถีนางได้ไหว้แล้วเอ่ยว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายดิฉันไหว้แล้วยืนอยู่แต่พวกเดียรถีเหล่านั้นกลับไม่พูดอะไรกับนางเลยจนนางได้ไหว้ถึง3 ครั้งจึงแปลกใจแล้วได้ถามไปว่าถ้าแต่ท่านทั้งหลายดิฉันมาที่นี่หลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้มีโทษอะไรหรือพวกท่านจึงไม่ยอมสนทนาด้วยเดียรถีผู้หนึ่งก็ตอบว่าน้องหญิงเจ้าคงยังไม่ทราบว่าบัดนี้พระสมณโคดมเบียดเบียนพวกเราทั้งหลายทำให้เสื่อมลาภสักการะนางจินจามานวิกาก็ตอบไปว่าดิฉันยังไม่ทราบเลยเจ้าค่ะเรื่องนี้ดิฉันควรทำอย่างไรดีเข้าทางพวกเดียรถีเลยค่ะเดียรถีผู้หนึ่งก็ตอบว่าถ้าอย่างนั้นหากน้องหญิงปรารถนาดีแก่พวกเราก็จงหาช่องทำลายพระสมณโคดมและพุทธศาสนาเถิดนางจินจามานวิกาก็ตอบอย่างมั่นใจไปว่าดีละท่านทั้งหลายอย่าได้วิตกไปข้อนี้จงเป็นภาระของดิฉันเองแล้วในเย็นวันนั้นเองนางจินจามานวิกาก็เริ่มแผนการทันทีโดยการแต่งตัวสะสวยนุ่งห่มสวยงามถือของหอมและดอกไม้มุ่งหน้าสู่พระเชตวันมหาวิหารเดินสวนกับเหล่าสาธุชนซึ่งเสร็จการฟังธรรมและเดินออกมาจากพระวิหารทำท่าเดินเข้าไปในพระคันธกุฎีแล้วแอบไปพักอยู่ในอารามของพวกเดียรถีใกล้กับพระเชตวันพอนางทำเช่นนี้หลายวันเข้าเหล่าสาธุชนทั้งหลายก็ต่างพากันสงสัยเลยถามนางจินจามานวิกาในเย็นวันหนึ่งว่าในทุกเย็นย่ำเธอจะไปที่ใดกันนางจินจามานวิกาก็แซงตอบเป็นปริศนาว่าแล้วท่านจะอยากรู้ไปทำไมกันแล้วนางก็เดินจากไปอีกพอมีคนทำท่าสงสัยมากขึ้นในเวลาเช้าตรู่ก่อนที่เหล่าสาธุชนจะมาฟังธรรมนางจินจามานวิกาก็แอบเข้าไปในพระเชตวันก่อนแล้วทำทีเดินออกมาจากวัดเพื่อให้เข้าใจว่านางนอนค้างที่วัดพอชาวบ้านที่กำลังมุ่งหน้ามาทำบุญยังพระวิหารเห็นก็ถามนางอีกว่านางไปพักที่ไหนมานางจินจามานวิกาก็แซงตอบเป็นปริศนาแบบมีเลสในว่าแล้วท่านจะอยากรู้ไปทำไมกันแล้วนางก็เดินจากไปอีกนางจินจามานวิกาอดทนทำแบบนี้อยู่2 เดือนพอชาวบ้านยังถามอยู่นางก็เปลี่ยนไปตอบว่าเราพักอยู่ในคันธกุฎีเดียวกันกับพระสมณโคดมกลุ่มชาวบ้านที่ได้ฟังก็ผงะแล้วพากันสงสัยว่าจริงหรือไม่บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแล้วชาวบ้านก็เริ่มพากันซุบซิบไปทั่วทั้งเมืองเวลาผ่านไป 3-4 เดือนนางจินจามานวิกาก็เอาผ้ามาพันท้องให้นูนขึ้นให้ผู้คนเข้าใจว่านางเริ่มตั้งครรภ์เดินไปมาให้ผู้คนได้เห็น
จนเวลา 8-9 เดือนนางก็ผูกไม้กลมไว้ที่หน้าท้องใช้ผ้าพันไว้ด้านในใช้ไม้ทุบหลังมือและหลังเท้าให้มีอาการบวมโตดูเหมือนคนที่มีท้องแก่แล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงกำลังแสดงธรรมท่ามกลางเหล่าสาธุชนทั้งหลายนางจินจามานวิกาก็เดินเข้าไปแล้วกล่าวว่าพระสมณโคดมพระองค์มามัวแสดงธรรมอยู่ทำไมบัดนี้คันของหม่อมฉันใกล้ครบกำหนดคลอดแล้วพระองค์จงช่วยหาสถานที่คลอดลูกของเราด้วยเถิดหากพระองค์ไม่ทำเองก็ตัดบอกพระเจ้าประเสนที่โกศลหรืออนาถบิณฑิกาเศรษฐีหรือนางวิสาขาให้ช่วยก็ได้พระพุทธองค์ทรงหยุดแสดงธรรมและมีพระพักเรียบสงบนิ่งสาธุชนผู้มีศรัทธาก็ยังนิ่งอยู่แต่ก็มีบางส่วนที่เริ่มหวั่นไหวเคลือบแคลงใจพระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบไปว่าน้องหญิงถ้อยคำที่เจ้ากล่าวมานั้นจริงหรือไม่ก็มีแต่เราและเจ้าเท่านั้นย่อมรู้อยู่นางจินจามานวิกาก็พูดตอบไปว่าแน่ล่ะเพราะทำกัน2 คนเท่านั้นนี่นาระหว่างนั้นเองอาสนะของท้าวสักกะเทวราชก็แข็งกระด้างและร้อนยิ่งนักจนประทับไม่ได้ท้าวสักกะเทวราชจึงส่องทิพยเนตรมาตรวจดูได้ทราบเหตุการณ์ทั้งหมดว่านางจินจามานวิกากล่าวหาพระตถาคตด้วยคำไม่เป็นจริงแล้วทรงดำริว่าเห็นทีเราจักต้องชำระเรื่องนี้ให้หมดจดจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์แปลงกายเป็นลูกหนูวิ่งเข้าไปภายในเสื้อผ้าของนางจินจามานวิกากัดเชือกที่ผูกท่อนไม้กลมไว้พร้อมบันดาลให้เกิดลมพัดผ้าปลิวสะบัดท่อนไม้กลมพัดตกลงบนหลังเท้าของนางจินจามานวิกานั้นจนปลายเท้าแตกมหาชนทั้งหลายที่นั่งเฝ้าฟังธรรมได้เห็นความจริงดังนั้นก็พากันวิ่งขับไล่ทุบตีนางจินจามานวิกาออกมาจากพระวิหารด้วยความโกรธแค้นนางจินจามานวิกาก็วิ่งหนีออกมาเมื่อพ้นพระวิหารได้เพียงเล็กน้อยเท้าที่เหยียบลงไปบนแผ่นดินก็ไม่อาจรองรับกรรมอันหนักหนานี้ได้จึงแยกออกเกิดธรณีสูบดูดร่างของนางไปรับกรรมในอเวจีมหานรกทันทีค่ะในวันรุ่งขึ้นบรรดาภิกษุทั้งหลายต่างพากันพูดถึงเรื่องราวของนางจินจามานวิกาพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าให้แก่ภิกษุทั้งหลายได้ฟังว่านางจินจามานวิกาไม่ได้มีมิจฉาทิฏฐิคิดมุ่งร้ายพระพุทธองค์เพียงชาตินี้เท่านั้นแต่ในอดีตชาติก็เช่นกันดังเรื่องราวในอดีตชาติหนึ่งมีอยู่ว่าในอดีตการพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นเจ้าชายปทุมกุมารโอรสของพระเจ้าพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสีต่อมาพระมารดาของเจ้าชายซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชนพระเจ้าพรหมทัตจึงราชาภิเษกนางจินจามานวิกาเป็นอัครมเหสีนางจึงเป็นแม่เลี้ยงของเจ้าชายวันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตจะต้องเสด็จไปปราบกบฏที่เมืองหนึ่งจึงฝากฝังบ้านเมืองไว้กับเจ้าชายปทุมกุมารซึ่งเจ้าชายก็รับปากเป็นอย่างดีแล้วพระราชาก็เสด็จไปฝ่ายแม่เลี้ยงของเจ้าชายที่มีจิตใจใฝ่ไปด้วยราคะจึงพยายามชักชวนเจ้าชายปทุมกุมารเข้าไปในห้องให้ร่วมอภิรมย์กันแต่เจ้าชายปทุมกุมารก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าตนเคารพแม่เลี้ยงเหมือนแม่แท้ๆถึงฝ่ายแม่เลี้ยงจะอ้อนวอนถึง3 ครั้งก็ตามแต่เจ้าชายปทุมกุมารก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นฝ่ายแม่เลี้ยงก็ทั้งโกรธและอายแล้วเกิดหวั่นใจว่าหากเจ้าชายนำความนี้ไปแจ้งแก่พระเจ้าพรหมทัตแล้วก็นางต้องถูกลงโทษเป็นแน่จึงคิดหาอุบายที่จะใส่ร้ายเจ้าชายปทุมกุมารเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสด็จกลับมาไม่เห็นมเหสีของตนจึงถามจากนางกำนันว่าพระมเหสีอยู่ที่ใดจึงทรงทราบว่าพระมเหสีทรงประชวรพระเจ้าพรหมทัตจึงเสด็จไปเยี่ยมเห็นพระมเหสีมีความเศร้าโศกจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นฝ่ายพระมเหสีแซงทำเป็นร้องไห้ฟูมฟายและกล่าวเท็จว่าเจ้าชายปทุมกุมารบังคับให้หม่อมชันร่วมอภิรมย์ด้วยแต่หม่อมชันไม่ยอมจึงทุบตีหม่อมชันแล้วเสด็จไปพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังก็โมโหโกรธาอย่างมากขาดสติไม่ทันยั้งคิดสั่งทหารให้ไปจับกุมเจ้าชายปทุมกุมารทันทีเมื่อทหารจับเจ้าชายปทุมกุมารมาเข้าเฝ้าแล้วเจ้าชายก็ทูลพระราชบิดาว่าตนมิได้กระทำอันใดพระมเหสีทูลความเท็จทั้งสิ้นแต่พระเจ้าพรหมทัตที่ลุ่มหลงพระมเหสีใหม่กลับไม่ฟังคำใดๆสั่งให้ทหารนำเจ้าชายปทุมกุมารไปโยนทิ้งลงเหวเหล่าทหารและข้าราชบริพารที่ได้ฟังก็พากันเสียใจที่พระราชาหลงเชื่อพระมเหสีจำใจนำเจ้าชาย
ไปทิ้งเหวตามรับสั่ง เมื่อถึงปากเหวทหารก็โยนเจ้าชายลงไปในขณะที่ร่างของเจ้าชายกำลังลอยคว้างอยู่นั้นด้วยพระบารมีของพระโพธิสัตว์ทำให้พญานาคมาปรากฏกายและรองรับร่างของเจ้าชายไว้พร้อมกล่าวว่าอย่ากลัวเลยข้าพเจ้าจะนำท่านไปยังนาคพิภพแล้วนำเจ้าชายปทุมกุมารไปยังนาคพิภพทันทีแล้วเจ้าชายก็ได้พำนักในดินแดนนาคพิภพโดยมีพญานาคให้การรับรองเป็นอย่างดีอยู่ประมาณ1 ปีเจ้าชายปทุมกุมารจึงคิดว่าอยากกลับไปยังดินแดนมนุษย์เพื่อออกบวชจึงบอกกับพญานาคได้กล่าวอนุโมทนาแล้วนำเจ้าชายปทุมกุมารไปส่งยังดินแดนมนุษย์เจ้าชายได้ออกบวชเป็นฤาษีได้ฌานและอภิญญาวันหนึ่งได้มีนายพรานชาวเมืองพาราณสีได้ไปพบฤาษีปทุมกุมารเข้าก็จำได้รีบกลับมาที่เมืองเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลให้ทรงทราบว่าเจ้าชายปทุมกุมารบวชเป็นฤาษีอยู่เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบก็รีบเสด็จไปทันทีเมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้พบฤาษีปทุมกุมารก็ถวายนมัสการและสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเหตุใดถึงมีชีวิตอยู่และมาบวชเป็นฤาษีปทุมกุมารก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพระเจ้าพรหมทัตจึงเชิญฤาษีกลับไปยังพระราชวังเพื่อครองราชสมบัติแต่ฤาษีปทุมกุมารตอบไปว่าบัดนี้เราสละแล้วซึ่งยศและศักดิ์ใดๆพระเจ้าพรหมทัตก็มีความโทมนัสอย่างยิ่งโทษพระองค์เองว่าหูเบาเชื่อพระมเหสีใหม่มากกว่าพระโอรสของพระองค์ฤาษีปทุมกุมารปลอบโยนพระราชบิดาว่ามหาบพิตรอย่าได้โศกเศร้าไปเลยขอพระองค์ยังทรงทศพิธราชธรรมและของราชสมบัติโดยธรรมเถิดพระราชาจึงยอมเสด็จกลับไปแล้วฤาษีปทุมกุมารก็บำเพ็ญเพียรโดยสงบตามลำพังเมื่อกลับมาถึงพระราชวังพระราชาทรงตรัสกับอำมาตย์ว่าเราต้องเสียพระโอรสไปเพราะใครบรรดาอำมาตย์ต่างเห็นตรงกันว่าเพราะพระมเหสีใหม่พระเจ้าค่ะพระเจ้าพรหมทัตจึงมีรับสั่งให้นำพระมเหสีไปโยนทิ้งเหวดังเช่นที่เคยสั่งประหารพระโอรสทหารจึงไปจับพระมเหสีทิ้งเหวตามรับสั่งทันทีแล้วพระเจ้าพรหมทัตก็ครองราชย์สืบต่อไปเจ้าชายปทุมกุมารกลับมาเกิดในชาติสุดท้ายเป็นพระพุทธองค์พระมเหสีที่ใส่ร้ายกลับมาเกิดในชาติสุดท้ายเป็นนางจินจามานวิกาและพระเจ้าพรหมทัตกลับมาเกิดในชาติสุดท้ายเป็นพระเทวทัตนั่นเองค่ะและนี่ก็คือชัยชนะบทที่5จากบทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงนั่นเองค่ะตอนต่อไปเราจะไปชมเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ามีชัยชนะเหนือสัตว์จักกะนิครนกันต่อนะคะ